สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะคะในรายการ 5 Minute Meal ทำอาหารง่ายๆภายใน5นาทีวันนี้เราจะมาทำเมนูแสนง่ายคือของหวานไทยรวมมิตรของเรานะคะมาลองทำกันเลย